ศาสตราพิชาญดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ศาสตราพิชาญดร.สมคิดได้ชื่อว่าเป็นขุนพลเศรษฐกิจคนสำคัญของประเทศในยุคที่เศรษฐกิจของไทยนั้นรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในระหว่างดำรงตำแหน่งทางการเมืองดร.สมคิดได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ดีเพราะมีความเก่งกาจและมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมากท่านถึงได้เป็นบุคคลแถวหน้าของประเทศเลยทีเดียวปัจจุบันท่านได้กลายเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพในสังคมและมีส่วนช่วยที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่บริบทใหม่และเดินหน้าสู่ความมั่นคงและยั่งยืนท่านประธานกรรมการท่านกรรมการผู้อำนวยการท่านอาจารย์เชียรยุท่านวิทยากรท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับเราต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมในงานที่สำคัญยิ่งในวันนี้เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าผมเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนผลักดันให้เกิด IOD ขึ้นมาในช่วงที่อยู่ในรัฐบาลหลายปีก่อนผ่านมาถึงวันนี้ IOD เติบใหญ่และทำหน้าที่ได้ดีอย่างยิ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีและก็ฝากให้กำลังใจกับทุกท่านที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ท่านกรรมการผู้อำนวยการติดต่อกับผมและขอหัวข้อว่าจะบรรยายเรื่องอะไรครับเพราะท่านดีกับผมนะครับท่านบอกว่าจะบรรยายหัวข้อไหนก็ได้นะครับผมก็เรียนฝากไปว่าขอเวลาสักนิดหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณต้นพฤษภาคมผมก็เรียนท่านว่าขอเวลาหน่อยหนึ่งเพราะในใจผมนั้นผมรู้สึกว่าประเทศไทยนั้นมันกำลังใกล้ถึงจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงในใจนั้นรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ประเทศไทยนั้นจะดำรงอยู่ในสถานภาพอย่างนั้นได้นานนักเพราะมันใกล้จุดที่จะเป็นรัฐที่ล้มเหลวอย่างที่ท่านอาจารย์เชียรยุได้กล่าวมาแล้วก็คงไม่ใช่ผมคนเดียวแม้กระทั่งในต่างประเทศผมจำได้เลยว่า The Economist นั้นมีบทความเขียนปรากฏชัดเจนมากว่าประเทศไทยนั้น everything is broken ทุกสิ่งทุกอย่างแตกสลายและอยู่บนขอบเหวหากไม่แก้ไขก็อาจจะเป็นประเทศที่ล่มสลายได้นะครับแล้วจุดเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาจะถูกจะผิดประวัติศาสตร์จะเป็นเครื่องตัดสินแต่อย่างน้อยที่สุดสถานการณ์ในประเทศผมเชื่อว่าพวกเรารู้อยู่แก่ใจเพราะมันรับรู้ได้สัมผัสได้ในด้านต่างประเทศต่างๆที่ยังอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างบางประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วในโลกประชาธิปไตยก็ยังมีความขุ่นเคืองยังตั้งคำถามและมีปฏิกิริยาเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแต่ประการใดในโลกสมัยใหม่ที่เขาไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในรูปแบบที่เขาไม่อยากจะเห็นแน่นอนที่สุดปฏิกิริยามันก็ต้องมีแรงบ้างเบาบ้างมันขึ้นอยู่กับว่า
เขาสวมบทอะไรสวมหัวโขนอะไรเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องโกรธเคืองกันเพราะเขาก็มีมุมมองของเขามีความเชื่อของเขาและก็มีผลประโยชน์ของเขาไม่มีใครเข้าใจของแท้ว่าประเทศไทยในขณะนั้นประเทศที่สังคมทะเลาะกันจวนเจียนจะเกิดสงครามกลางเมืองจะลุกขึ้นมาฆ่าฟันกันเองนั้นมันเป็นอย่างไรการที่ระเบิด M79 สามารถหล่นในหน้าบ้านใครก็ได้แล้วแต่ว่าจะกรุณาหรือไม่มันเป็นอย่างไรเขาอาจจะเข้าใจแต่ไม่แน่ใจนักว่าน้ำหนักความสำคัญที่เขาให้นั้นมีมากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับบทบาทที่เขาจะต้องแสดงในเวทีใหญ่นั่นคือเวทีโลกเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันฉะนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความมุ่งมั่นการตั้งใจแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองการทำให้ประเทศนั้นดีขึ้นให้ผลงานพูดแทนทุกสิ่งให้ความตั้งใจความมุ่งมั่นของคนไทยพูดแทนทุกสิ่งให้การรักษาคำมั่นสัญญาที่จะก้าวไปสู่การปฏิรูปประเทศนั้นตอบแทนเราต่อสังคมโลกผมเชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นและทำงานอย่างจริงจังตามที่สัญญากันไว้ในไม่ช้าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเมื่อชาวนาได้รับเงินได้รับความช่วยเหลือเมื่องบประมาณถูกผลักดันออกไปเมื่อสิ่งที่ติดขัดในระบบบริหารราชการถูกขจัดและแก้ไขและเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่รัฐบาลได้ให้สัญญาไว้กับประชาชนและโลกนั้นเดินไปตามกรอบแห่งเวลาผมเชื่อว่าประเทศทั้งหลายในโลกซึ่งยังมีความขุ่นเคืองเราอยู่นั้นก็จะหันกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะในโลกยุคนี้สมัยนี้ที่การเมืองระดับภูมิภาคนั้นกำลังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะในอาเซียนซึ่งประเทศไทยนั้นคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดและไม่สามารถหาประเทศอื่นมาทดแทนเราได้อย่างแน่นอนประเทศทั้งหลายเหล่านั้นก็จะกลับมาถ้าเราสามารถหยิบยื่นความตั้งใจจริงความมุ่งมั่นจริงมันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โตอะไรเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องของอดีตมันเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปแล้วอยากจะพูดถึงเรื่องอนาคตผมเชื่อว่าจากวันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์หลายสิ่งจะดีขึ้นจากควอเตอร์2และเริ่มเข้าไปสู่ครึ่งปีหลังผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะค่อยๆฟื้นตัวโดยลำดับและจะยิ่งกลับดีขึ้นในปีต่อๆไปการที่บ้านเมืองสงบมีการแก้ปัญหาบ้านเมืองไม่มีความรุนแรงและบ้านเมืองเริ่มมีการปฏิรูปความมั่นใจจะกลับคืนมาไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่และสำคัญนักเรื่องใหญ่กว่านั้นมันมีอีกเยอะถ้าเราหันกลับไปมอง10 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเรานั้นแม้ว่ามันเติบโตได้แต่มันไม่สม่ำเสมอที่สำคัญก็คือว่ามันเติบโตได้เพราะแรงกระตุ้นและมีแนวโน้มถดถอยลงทุกปีทั้งนี้เพราะว่า
ปัจจัยเชิงโครงสร้างของเราไม่ว่าทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนั้นมันผุกร่อนมันอ่อนแออาศัยว่าพื้นฐานที่มีในอดีตมันแข็งแรงบวกกับแรงกระตุ้นทำให้เราประคับประคองตัวเองอยู่ได้แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่แก้ไขอย่างจริงจังมันจะค่อยๆฉุดลากประเทศไทยเราให้ค่อยๆตกต่ำลงอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้าจริงๆแล้วประเทศไทยในขณะนี้เสมือนหนึ่งอยู่บนทางสองแพร่งแรกนั้นให้ดูตัวอย่างของฟิลิปปินส์หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรงเมื่อประมาณสัก30 ปีที่แล้วความไม่จริงจังกับการปฏิรูปการเกี่ยเสียผลประโยชน์ไม่มีการเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้นอย่างจริงจังที่จะทำให้ประเทศนั้นดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคอร์รัปชันยังคงมีอยู่การแบ่งสรรอำนาจยังคงมีอยู่ไม่ว่าภาครัฐและเอกชน30 กว่าปีให้หลังฟิลิปปินส์ก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้อีกครั้งหนึ่งให้มองดูอินโดนีเซียเป็นตัวอย่างวิกฤตที่เกิดขึ้นกับเขานั้นรุนแรงอย่างมากมีคนล้มตายมหาศาลแต่เขารู้จักใช้วิกฤตนั้นเป็นโอกาสปฏิรูปประเทศยกเครื่องประเทศเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำประเทศเขาอาจจะล่มสลายได้วันนี้อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ในอาเซียนที่ทุกคนมองด้วยความอิจฉาผมเองนั้นอยากให้ประเทศไทยนั้นเดินเส้นทางของแพร่งที่สองคือจริงจังกับการปฏิรูปแต่จะให้ทำอย่างไรที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจังเสียทีเพราะในประวัติศาสตร์เรานั้นเราเรียนแต่พูดเราไม่เคยจริงจังกับมันยิ่งบ้านเมืองสงบแล้วยิ่งลืมเลยไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงผู้ประเทศเรานั้นมันสบายมีหลายอย่างที่ยังคงดีอยู่แต่สิ่งที่มีอยู่ในใจผมก็คือว่าถ้าจะให้มันเกิดขึ้นจริงนั้นบางคนมีหน้าที่ของมันเองฟ้าดินมันกำหนดให้ว่าจะต้องมามีบทบาทบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่ใครก็คือภาคเอกชนในหลายปีที่ผ่านมาถามท่านอิสระประธานหอการค้าดูสิผมพูดกี่ครั้งทั้งผลักทั้งดันในทุกการที่เกี่ยวข้องกับเอกชนบอกว่าขอให้เป็นหลักในการปฏิรูปประเทศเพราะประสบการณ์ที่มีในการเมืองการที่มีโอกาสนั่งในหลายกระทรวงผมเห็นว่าทุกสถาบันนั้นมันเริ่มผุกร่อนภาคเอกชนเป็นภาคที่พร้อมที่สุดที่กำลังหลักสำคัญที่สุดที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นจริงได้ถามว่าจะทำอย่างไรหรือในระดับประเทศท่านสามารถร่วมกันคิดผลักดันกำกับเสนอขับเคลื่อนเพื่อให้ประเทศนั้นสามารถปฏิรูปไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนก็ตามที่ตามเข้ามาพยายามส่งเสียงเรียกร้องผลักดันให้เขาปฏิรูปประเทศไปในทิศทางที่มันสร้างความยั่งยืนอย่าให้หยุดนิ่งท่านมี7 องค์กรภาคเอกชนท่านสามารถประสานกับใครก็ได้ในประเทศนี้เดินตามเส้นทางนี้เรารู้ว่าการศึกษาเรามีปัญหาเรารู้ว่าเรามีปัญหาคอร์รัปชันเรารู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องช่องว่างแห่งความไม่เท่าเทียมท่านที่พร้อมที่สุดก็สามารถทำเช่นนั้นได้ในอีกระดับหนึ่งในระดับจุลภาคก็คือระดับตัวท่านเองสิ่งสำคัญก็เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์จิรยุกล่าวเมื่อสักครู่นี้คือสำรวจตัวเองใช้โอกาสนี้ปฏิรูปตัวเองไม่ว่าในเชิงของความคิดอ่านไม่ว่าในเชิงของแนวทางการบริหารธุรกิจไม่ว่าในเชิงของการสร้างวัฒนธรรมแห่งองค์กรทำอย่างไรที่ให้ประเทศให้องค์กรของท่านนั้น
สามารถเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งเพื่ออนาคตข้างหน้าเมื่อพูดถึงการปฏิรูปตนเองในช่วงเวลานี้ทุกคนมักจะคิดถึงเรื่องของ AEC ผมจะไม่พูดหน้าที่นี้เพราะคิดว่าเรื่องนี้พูดมาเยอะแล้วแต่การปฏิรูปตัวเองที่สำคัญอย่างยิ่งนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจิตสำนึกและจิตวิญญาณผมเรียกผมอย่างนั้นผมมาจากคำว่า corporate governance แปลว่าธรรมาภิบาลในคนทั่วไปฟังไม่รู้เรื่องแต่ธรรมาภิบาลก็คือจิตสำนึกและจิตวิญญาณที่ดีที่รับผิดชอบรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกรู้ว่าอะไรคือความพอดีอะไรคือความยั่งยืนจริงๆแล้วเรื่อง corporate governance นั้นเราทำได้ดีมากจาก ranking ที่ออกมาในภูมิภาคอาเซียนนั้นเราทำได้ดีทีเดียวแต่ก็อยากจะฝากประมาณ2ประเด็นเผื่อว่าท่านที่สนใจจะได้นำไปถกกันต่อประเด็นที่1จะทำอย่างไรที่ให้จิตสำนึกของการที่มี corporate governance นั้นมันแพร่หลายกระจายไปในบริษัทส่วนใหญ่ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่เพียงบริษัทใหญ่ๆไม่กี่บริษัทที่ผ่านมานั้นเราเน้นที่กฎเกณฑ์ระเบียบและผลักดันให้คนปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกลต.และตลาดทรัพย์แต่ทำไมบริษัทเล็กๆบริษัทขนาดกลางทำไมบางครั้งหลีกเลี่ยงเบื่อหน่ายไม่ทำตามเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นและไกลตัวทั้งนี้มันก็เป็นเพราะว่าการสื่อสารให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ผมเรียกว่า super objective หรือเป้าหมายระดับสูงจริงๆที่คนเราควรคำนึงถึงนั้นมันคืออะไรความมั่นใจจากสาธารณชนความยั่งยืนของประเทศซึ่งในที่สุดแล้วก็จะส่งผลกลับมาที่ตัวเขาเป็นอย่างไรเขาจะได้อะไรผู้ถือหุ้นจะได้อะไร management จะได้อะไรแรงงานจะได้อะไรและสังคมจะได้อะไรต้องชี้แจงเพราะว่าคนเรานั้นความเข้าใจมันไม่เท่ากันและอีกประเด็นหนึ่ง corporate governance มันมีทั้งในและนอกองค์กรเราดีมากที่ผ่านมาเป็นเรื่องของภายในองค์กรแต่ถ้าเปิดประตูนอกองค์กรเราแล้วบ้านเมืองมีแต่ corruption บ้านเมืองมีแต่การใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายมีแต่การทำลายสิ่งแวดล้อมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น corporate governance ภายในบริษัทนั้นทำอะไรไม่ได้ดูตัวอย่างง่ายๆ Nike บริษัทผลิตรองเท้าในอดีตเคยถูกกล่าวหาเรื่องของการใช้แรงงานเด็กชื่อเสียงที่อุตสาห์สร้างขึ้นมาถูกกระทบแล้วในที่สุดเขาก็ต้องพยายามที่จะมีการตรวจตราเอาจริงเอาจังและ blacklist บริษัททั้งหลายที่เขาให้ไลเซนส์ในการไปผลิตสินค้าของเขาเพื่อเป็นการแก้ตัวจนกระทั่งความเชื่อมั่นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้เราถูกดาวเกรดโดยประเทศสหรัฐอเมริกาว่าเรามีการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานการซื้อขายทาสใช้แรงงานทาสสิ่งเหล่านี้เป็นต้นการที่เราถูกดาวเกรดลงมานั้นจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ปี 2011 ขณะนั้นเรารอบพ้นจากการดาวเกรดเป็นทีละ3เพราะเราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำทุกอย่างอย่างจริงจังเพื่อดูแลเรื่องนี้แต่เนื่องจากประเทศของเราใน2 ปีที่ผ่านมานั้นคนไทยมัวแต่ตีกันอยู่automatically ก็จะถูกดาวเกรดเมื่อเวลาผ่านพ้นไปแต่อันนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกสิ่งจะเลวร้ายเป็นอย่างนั้นถ้าเราสามารถใช้เวลาจากช่วงนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ทำให้ดีที่สุดเมื่อมีประเทศไหนอย่างที่ผมกล่าวมาตอนต้นแล้วว่าต้องการลงโทษประเทศไทยฉะนั้น
corporate governance นั้นมันไม่ใช่แค่ภายในของเราแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณต้องการแก้ไขเรื่องการใช้แรงงานทาสการใช้แรงงานเด็กเป็นหน้าที่ของใครเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือไม่ใช่เป็นแค่ส่วนจริงๆแล้วเป็นเรื่องของเอกชนทั้งสิ้นเอกชนไม่ส่งเสริมคอร์รัปชันไม่เกิดไม่จ่ายตังค์คอร์รัปชันไม่เกิดเอกชนไม่ซื้อสินค้าจากแรงงานทาสอยู่ไม่ได้ในประเทศไทยแต่เพราะเรามองภายในของเราไม่มองออกไปยังต่างประเทศไม่มองออกไปในสังคมไม่มองดูว่าโลกสมัยนี้นั้นต้องการ good global citizen เราจึงต้องอับอายและท้ายที่สุดก็กระทบพวกท่านในเรื่องการค้าการขายฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปผมคิดว่าการให้ corporate governance สามารถออกไปสู่การรับผิดชอบต่อสังคมต่อประเทศต่อการดูแลบ้านเมืองต่อการปฏิรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปการเมืองหน้าที่นักธุรกิจนั้นไม่ใช่แค่ธุรกิจหรือเศรษฐกิจที่ผ่านมานะเพราะการเมืองมันเลวมันสกปรกประเทศถึงเป็นอย่างนี้แล้วถ้าท่านไม่เน้นเรื่องปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องรองฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับผมอยากให้กำลังใจกับทาง IOD ผมเชื่อว่าภายในวิกฤตมันมีโอกาสดีที่ท่านจะร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยทำให้ประเทศไทยนั้นน่าอยู่สมบูรณ์และยั่งยืนถ้าพ้นโอกาสนี้ไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าในช่วงชีวิตผมหรือช่วงชีวิตท่านจะมีโอกาสเช่นนี้อีกครั้งที่สองขอบคุณมากครับผมเชื่อว่าภายในวิกฤตมันมีโอกาสดีที่ท่านจะร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยทำให้ประเทศไทยนั้นน่าอยู่สมบูรณ์และยั่งยืน